วัสดีครับแนะนำเว็บไซต์ clickup.com นะครับก็เป็นเว็บไซต์สำหรับบริหารจัดการโครงการนะครับท่านแรกก็ล็อกอินเข้ามานะครับเสร็จแล้วเราก็จะเจอคลิกบทด้านซ้ายมือก็มากำหนดตั้งชื่อ workspace นะครับก่อนจะตั้งชื่อว่าเป็น SBU workspace กำหนดแล้วก็เขาก็จะให้เราเลือกสีได้นะครับก็เลือกสีชมพูเนาะแล้วก็กำหนดจำนวนของผู้ที่ทำงานร่วมกับเรานะครับแล้วก็ใส่อีเมลของเพื่อนร่วมงานครับที่จะใช้ตรงนี้ร่วมกันสามารถ Copy จากแหล่งอื่นนะครับแล้วก็มาแปะได้เลยกดโอเคครับมันก็จะ list ขึ้นมาให้กด and done ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถใส่เครื่องมืออำนวยความสะดวกในการติดตามงานนะครับจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยคล่องครับแต่ก็จะมีพวก priority tag อะไรพวกนี้นะครับเลือกไปก่อนครับแล้วก็มันเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารอื่นๆได้ด้วยนะครับเช่นผมใช้ Teams ใช้ Zoom นะครับเราก็ติ๊กเลือกใช้ Google Hangout ก็ติ๊กเลือกได้นะครับกด Good ครับเสร็จแล้วมันสามารถย้ายโอนข้อมูลจากบริการแบบเดียวกันจากที่อื่นมาได้ด้วยแล้วเราก็กดโอเคไปเลยเข้ามาครับใน Workspace ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าชื่อที่เราตั้งไว้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าด้านขวามือของชื่อครับมันก็จะมีนะครับ3ปุ่มมีเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เราใช้เซตอัพนะครับของตัว Workspace ได้ถ้าเรากดเข้าไปก็จะเห็นว่ามันจะมีชื่อนะครับเขียนชื่อได้นะครับ Space เราจะเป็น Space อะไรนะครับคือระบบการทำงานเนี่ยมันจะมี Workspace เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดนึกถึงเป็นเลเยอร์ลดหลั่นกันลงมานะครับจาก Workspace ก็เป็น Space นะครับพอ Space แล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์เป็น List เป็น Task เป็น Sub Task นะครับที่เขาจัดระบบเอาไว้แบบนี้นะครับเราก็สามารถกำหนดชื่อตัว Space ที่อยู่ภายใต้ Workspace ได้นะครับอันนี้ก็ตั้งชื่อก็เป็น SPU นะครับ SPU Space ซึ่งอยู่ในภายใต้ของ Workspace SPU Workspace ผมก็ก๊อปชื่ออันนี้ไกด์ว่าทำโครงการวิถีไทยยังเก่านะครับผมก็ไปก๊อปชื่อมาแล้วก็มาตั้งเป็นโฟลเดอร์ครับของงานนี้วางเข้าไปนะครับตรงนี้ถ้ายังไม่ค่อยแน่ใจก็ยังไม่ต้องเซตอะไรก็ได้นะครับแต่จะเห็นว่าชื่อที่เราใส่ไว้ตอนต้นเนี่ยก็มาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใน Workspace เนี้ยจะมีคนตามอีเมลเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ พอเรากำหนดโฟลเดอร์ปุ๊บในโฟลเดอร์ก็จะมีลิสต์อัตโนมัติก็คือให้นึกถึงว่าโครงการเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับในโครงการนี้นะครับเราไปดูส่วนของวิธีดำเนินงานเลยครับเราใส่เลยครับว่าโครงการนี้เราจะทำอะไรบ้างครับก็กำหนดวิธีดำเนินงาน Copy มาครับแล้วผมก็ตั้งลิสต์แรกนะครับเป็นชื่อขั้นตอนการทำงานละกันเนาะวิธีดำเนินงานนะครับก็กดตรงนี้นะครับเป็น edit rename ใส่ปุ๊บเข้าไปครับเห็นไหมครับ list เท่ากับขั้นตอนการทำงานละกันเราใส่เข้าไปแล้วผมก็กำหนดขั้นตอนการทำงานก็ก๊อปมาเลยจากแผนโครงงานนะครับที่เราเขียนเป็นเปเปอร์ไว้เนาะขั้นตอนที่1เราก็ใส่ตรงนี้ครับที่ตรงข้างใต้ to do list เนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็น task นะครับ task เป็นงานหรือกิจกรรมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับผมก็ตั้งชื่อตามที่เราใส่ไว้ในเปเปอร์ตรงนี้ก็ใส่กำหนดวันที่นะครับมันจะมีส่วนของวันที่เริ่มต้นกับวันที่จะทำให้เสร็จ due date ใช่ไหมครับวันที่เริ่มต้นไปดูนะครับเสาร์23ถึงไหนครับก็ใส่เขาจะกำหนดเป็นเดือนนำก่อนนะครับเดือนวันแล้วก็ปีนะครับก็ตั้งแต่วันที่
นี้ถึงวันที่นี้นะครับเราก็จะได้แล้วเห็นไหมครับว่ากำหนดวันและต่อไปเราก็มาแอดคนที่รับผิดชอบงานนี้มีใครบ้างครับก็มีโบนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆนะครับทุกคนแล้วก็คลิกบวกเข้าไปเลยครับในคลิปนี้รู้สึกว่าผมจะกำหนดปีผิดนะครับมันปี21นะครับไม่ใช่ปี22กำหนดเสร็จแล้วก็ไปคลิกนอกพื้นที่ตรงไหนก็ได้นะครับก็เห็นว่างานนี้ทุกคนสมาชิกทุกคนรับผิดชอบร่วมกันนะครับส่วนก็คือเป็นส่วนของเราประเมินว่าเราจะประชุมนานเท่าไหร่ประชุม1ชั่วโมงเราก็ใส่ time estimate ไป1ชั่วโมงนะครับแล้วก็กด save ครับมันก็จะขึ้นมาให้ครับเป็นคำว่าเป็น 1H นะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็เซฟได้ในส่วนอื่นๆครับตั้งแต่มันมีหลายขั้นตอนใช่ไหมขั้นตอนอื่นๆเราก็ทำคล้ายๆกันแหละครับเดี๋ยวผมก็จะสปีดไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับไปก๊อปมาเราก็มาแปะไว้ที่ทาสกำหนดผู้รับผิดชอบกำหนดวันทำงานวันเริ่มต้นวันสิ้นสุดนะครับเซฟแล้วก็ไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันมีขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนกันอย่างเช่นการ assign งานว่าใครเป็นคนรับผิดชอบงานไหนใช่ไหมครับอย่างเช่นกรณีเนี้ยทุกงานเลยเนี่ยผมต้องมานั่งกดบวกสมาชิกทุกคนเข้าไปเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ต้องทำงานคิดร่วมกันใช่ไหมครับแล้วก็วันบางทีวันมันก็ซ้ำๆก็ดูว่ามันก็เป็นงานที่เราต้องทำซ้ำๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถใช้คำสั่ง duplicate task ได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ คำสั่ง duplicate นะครับเราก็เห็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ3 จุดนะครับเราก็หาคำสั่งว่า duplicate มันก็จะ duplicate อันที่เราไปไฮไลท์ไว้นั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเลยครับตรงนี้จะเลือกได้ด้วยนะครับว่าเราจะเอามาแค่ส่วนไหนที่เราจะ duplicate มันกรณีผมก็เอามาหมดเลยครับทั้งวันที่ทั้งผู้ร่วมงานที่จะรับผิดชอบงานนี้ครับเราลองเช็คคนไหนไม่ได้ทำเราก็เอาชื่อออกได้ งานนี้รับผิดชอบอยู่แค่2-3คนเนาะเราก็เอาคนที่ไม่เกี่ยวออกไปนะครับก็จะเหลือเฉพาะคนที่รับผิดชอบงานนี้ดูหัวข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการทดสอบระบบซึ่งเราจะทำในวันที่19สมาชิกทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันผมก็ไปดูพิเคทอันที่เนี่ยครับสมาชิกทุกคนเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งเซตใหม่นะครับไปที่ดูพิเคทนะครับเอามาหมดแค่เปลี่ยนชื่อก็พอแตะลงไปลบ2 วงก็กดตกลง duplicate มันก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ครับมาดูวันที่เปลี่ยนวันที่ไหมเปลี่ยนวันที่เราก็กำหนดมัน edit ได้หมดเลยนะครับคือทำไปก่อนล่วงหน้าก็ได้ในช่วงนี้ผมไปเร็วๆก่อนเลยละกัน
บริเวณสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านหน้าประโยคตรงนี้นะครับมันสามารถเซต status นะครับคือสถานะของงานได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเซตไว้เป็นแค่2อันคือ to do กับ complete เนาะเราสามารถมาเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะใช้เป็นแบบไหนก็มีเทมเพลตไว้ให้แล้วนะครับเป็น process เป็น pending นะครับมีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับทีนี้วิธีการที่จะเปลี่ยนเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนหรอกวิธีการเปลี่ยนเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับมันต้องไปเซตเดี๋ยวลองดูตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ3 จุดตรงนี้แล้วก็ไปที่ space setting สิเห็นไหมครับ task 1เราก็ไปเปลี่ยนเป็นแบบสกรัมนะครับกดเซฟไปนะครับแล้วก็ลองดูซิมันเปลี่ยนหรือยังยังไงเดี๋ยวนะต้องไปเปลี่ยนตรงไหนดูอีกทีนึงอันนี้เราเมื่อกี้ไปทำตรง list เนาะแล้วลองมาดูตรง folder ก็เรียบร้อยดีนะทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ยกดเซฟไปก่อนแล้วหัวข้ออยู่นะมันก็ขึ้นแล้วนี่นาเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนอย่างนี้แต่ว่าหัวข้อนี้มันไม่ขึ้นก็เช็คหัวข้อถัดมามันก็ขึ้นเลยนะที่ก็เรียก task นะครับลองไปดูตรงนี้โอเคถ้าด้านหน้ามันไม่ขึ้นนะครับก็ลองคลิกเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนข้างในนะครับคือก็อย่างที่แสดงว่าเมื่อกี้เราทำถูกแล้วก็คือไปกด setting ตรงตรง list มันนะครับแล้วก็ตรงโฟลเดอร์มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนสถานะได้นะครับอันไหนที่มัน in progress ก็คือมันอยู่ในช่วงที่มันมีความคืบหน้าสีส้มมันก็จะขึ้นไปอยู่สีส้มหัวข้อนั้นน่ะก็คือ close คือเสร็จแล้วประชุมเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปอยู่แยกส่วนของมันก็ทำให้เราตามงานได้มากขึ้นทีนี้ผมก็จะใส่รายละเอียดส่วนอื่นๆครับให้คุณผู้ชมได้ดูมาดูเรื่องของการกำหนดรายการกิจกรรมรายละเอียดกิจกรรมคือสิ่งที่ต้องทำและเมื่อกี้เราตั้งแล้วเนาะว่าขั้นตอนมันมีอะไรบ้างแต่ว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างอย่างกรณีนี้มาดูขั้นตอนที่4ใช่ไหมครับใช่ไหมคือเราอาจจะต้องตัดสินใจนิดนึงเนาะว่าเราจะใส่อะไรไว้ตรงไหนอย่างเช่นการประชุมเนี่ยการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นเราอาจจะอยากให้มันมีการพูดคุยเรื่องได้ไหมเดี๋ยวนะเข้ามาตรงนี้นะครับตรงไม่ใช่สิตรงเช็คลิสต์ครับ to do เนี่ยครับมันจะมีให้เราเลือกว่าเป็น sub task หรือ checklist นะครับเราก็ create checklist นะครับ create เลยอย่างวันนี้ผมก็ตั้งเอาไว้ว่าตอนเราประชุมวางแผนเพื่อเขียนโครงการเนี่ยเราจะต้องทำอะไรให้สำเร็จบ้างเช่นเราจะต้องคุยกันเรื่องชื่อโครงการให้ได้สรุปเรื่องชื่อโครงการสรุปเรื่องหลักการเหตุผลก็ไปก๊อปมาเลยครับและหัวข้อตั้งแต่1 ถึงเท่าไหร่เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาใส่ในเช็คลิสต์นะครับเห็นไหมครับว่าพวกเนี้ยเราจะต้องมาติ๊กมันทำให้เรียบร้อยนะครับพอเราใส่รายการเช็คลิสต์เสร็จเราก็สามารถมาติ๊กถูกในรายการที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนอย่างเงี้ย
ผมมาใส่ทำย้อนหลังเนาะเพราะว่าเราประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะติ๊กถูกทั้งหมดเลยผมก็ไล่ติ๊กไปแล้วเราก็สามารถดูได้นะครับว่ารายการที่เราติ๊กถูกเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราติ๊กถูกรายการมันก็จะหายไปอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ละว่าเราจะดูได้ยังไงกดถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะกดดูตรงกด complete นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะกด complete นะครับรายการเราสามารถดูได้ว่าเรามีกำหนดอะไรไว้แล้วบ้างเพิ่มเติมลดเอาติ๊กออกได้หมดนะครับทีนี้จริงๆแล้วการที่เราใส่เช็คลิสต์เอาไว้แล้วเราติ๊กถูกครบทุกช่องหรือไม่เนี่ยมันสามารถแสดงเป็นสเกลได้นะครับว่ามัน complete ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้เราก็ต้องมาเซตตรงด้านหน้ามันนี่นะครับตรงส่วนของบอร์ดเนี่ยครับว่าเราอยากให้มันมีตัวสเกลบอกนะโดยที่เราจะต้องไปปรับแต่งมันเรียกว่า custom field นะครับ custom field ซึ่งเราก็มาดูที่ setting ตรงนี้แหละครับแล้วก็ดูตรงครับตรงนี้ครับก็ไปที่ setting ของโฟลเดอร์นะครับแล้วก็เข้ามาตรง enable click apps เนี่ยครับเราก็สามารถ enable พวกนี้ได้คือเปิดให้มันใช้บริการนะครับเปิดให้มันหมายถึงเปิดให้มันมองเห็นนะครับก็เซฟไปนะครับปึ๊บพอเรามาคลิกที่3คลิกที่บวกมันก็จะมีรายการที่เราอนุญาตมันเมื่อกี้ขึ้นมาเพิ่มเติมเราจะใช้บริการไหนใช้ฟังก์ชันไหนเราก็เลือกคลิกได้เลยเช่นผมสปินครับสปินนี่ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้เหมือนกันไม่รู้ว่ามันใช้อะไรเดี๋ยวเอาออกก่อนแล้ว progress มันมีตรงไหนตรงไหนโอเคอันนี้เป็นพวกคือเราสามารถดูได้ครับว่าอย่างอันนี้ผมอยากดูว่า time track ก็คือเราใช้เวลางานนั้นไปเท่าไหร่แล้วครับเรามาคลิกที่ตรงเครื่องหมายบวกนั่นนะครับมุมบนขวาเมื่อกี้เนาะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนี่ครับใช่เลยอยู่ตรงนี้แหละใช้เป็นออโต้นะครับโปรเกรสออโต้ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับแล้วก็กด add column ไปเลยครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาให้เราได้เห็นซึ่งมันจะออโต้ตามที่เราไปเช็คติ๊กบวกตรงเช็คลิสต์เมื่อกี้นี่แหละครับถ้าเราเช็คครบมันก็จะขึ้น100%เนี่ยทำให้เรามอนิเตอร์งานได้ว่างานเราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วผมชอบฟังก์ชันนี้มากส่วนที่สี่เนี่ยก็เป็น priority ของงานนะครับมีแต่ urgent high อะไรนะครับก็แล้วแต่เลยครับว่าแต่ละคุณจะตั้งความหมายมันว่ายังไงครับสมมติงานมันต้องส่งแล้วก็urgentหรือเปล่าหรือมันใกล้วันแล้วจริงถ้ามันสามารถกำหนดมันกำหนดได้นะครับว่าถ้าเราจ่ายตังค์เนี่ยมันจะอัตโนมัติให้เองว่าถ้าเรากำหนดวันใกล้ถึงวันดิวเดทแล้วมันจะเคลื่อนเปลี่ยนสีให้เองนะครับแต่จ่ายให้
อันนี้ที่เห็นนี่คือฟรีหมดเลยนะครับไม่ต้องเสียเงินก็จะแมนนวลนิดนึง จากแผนการทำงานเนี่ยผมคิดว่าทัสเหล่านี้มันน่าจะอยู่ภายใต้หัวข้อที่5นะครับก็คือเรื่องของการเตรียมคลิปตัวอย่างนะครับคือวันที่เราจะประชุมเรื่องประสานงานกันนะครับก็ไปไป copy หัวข้อมาครับแล้วก็ใส่เป็น sub task นะครับตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น sub task ก็คือเป็นงานย่อยๆที่จะเกิดขึ้นภายใต้งานหลัก subtask เนี่ยเราก็กำหนดเหมือน task เลยครับก็คือกำหนดได้ว่าใครจะรับผิดชอบงานไหน due date ของงานเป็นยังไงนะครับเซตได้เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ภายใต้งานหลักเนาะก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นกำหนดได้ละเอียดขึ้น พอกำหนดงานเสร็จแล้วเราจะมากำหนดเป้าหมายนะครับที่มันตอบวัตถุประสงค์ก็ไปที่เมนู Go นะครับทางมุมด้านซ้ายมือนะครับแถบด้านซ้ายมือตั้งชื่อเลยครับของผมก็ตั้งตามวัตถุประสงค์เลยแล้วกันนะครับอันแรกเนาะ Go มันคือเนี่ยเราจะต้องสนับสนุนเกิดการแลกเปลี่ยน Copy มาเลยใครเป็นเจ้าของอันนี้ก็คนที่ดูนี้ให้เป็นไม้เอกนะครับใส่ลงไปกดโอเคนะครับต้องทำงานร่วมกันเนาะมันเลือกเป็น private ก็ได้แต่เราทำงานร่วมกันให้ทุกคนเข้ามาดูได้นะครับมีวันไหมวันที่จะทำให้บรรลุเป้าเข้าไปนะครับมีรายละเอียดหรือเปล่ารายละเอียดเนี่ยผมใส่เป็นไกด์ไว้แล้วกันเนาะว่าเราใช้วิธีประเมินกับเครื่องมืออะไร copy มาแก้ลบไม่ได้พิมพ์น้อยพิมพ์ใช้คาฮูดเป็นตัวประเมินนะครับแล้วเราก็กดโอเคเข้าไปก็เสร็จแล้วครับว่าอันนี้ตั้งแล้วเราตั้งเป็นวัตถุประสงค์แล้วเราจะใช้แล้วเราจะวัดยังไงว่าวัตถุประสงค์นี้มัน complete เราก็กำหนด target ครับก็ create
ทาร์เก็ตออกมาโทษครับก็คล้ายๆกันนะครับคือใส่ชื่อ target เนี่ยเราใส่ชื่อแบบทดสอบแล้วกันใครเป็นคนดูแลรู้สึกว่าจะเป็นนิสากรกับอนุมาตนะดูแลแบบทดสอบกดโอเคครับทีนี้ครับมันก็จะเลือกว่าไอ้ตัว target เนี่ยเราใช้วิธีวัดยังไงถูกผิดนับจำนวนเป็นเงินแต่เนี้ยผมจะเลือกอันที่มันไปลิงก์กับที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเลือกกิจกรรมเลือก task จำได้ไหมครับว่ามันมีส่วนหนึ่งของงานที่เราจะให้เขาทำแบบทดสอบหลังจากร่วมกิจกรรมเสร็จอยู่ตรงไหนกิจกรรมนั้นอยู่ไหนเราก็ไปหาไม่เจออยู่ไหนนี่ต่อเอ๊ะหรือว่ามันไม่ขึ้นขึ้นดิไม่ใช่อันนี้ปะน่าจะใช่ไม่ใช่อันอันนี้แหละแข่งขันตอบปัญหาใช่ไหมใช่ครับมันก็จะขึ้นมาครับว่าเนี่ยเราก็จะวัดจากนี่นะครับการแข่งขันตอบปัญหาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราได้ทำบรรลุวัตถุประสงค์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาใส่วัตถุประสงค์ที่สองซึ่งเป็นเป้าหมายที่สองครับแต่ว่าเอ๊ะเราจะเพิ่ม target เข้าไปถ้าเราเพิ่ม target ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นว่าไปตอบวัตถุประสงค์นี้สิเนาะก็ผิดสิเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนว่าเราตั้งโกชื่อโกเป็นชื่อโครงการดีกว่าเนาะแล้วก็เอาชื่อโครงการเป็นหลักแล้วก็ไปตั้ง target เป็นวัตถุประสงค์3วัตถุประสงค์นะครับมาตามนี้นะครับวางแผนตามนี้มันต้องอาศัยการวางแผนหน่อยครับในการออกแบบใช้เครื่องมือตัวนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือตัวเนี้ยในวิถีไทยยังเก่าในโกวิถีไทยยังเก่าเนี่ย ก็จะมี3 target คือ3วัตถุประสงค์ target ที่1ใส่เข้าไปโอเคไม้เอกไม่ใช่สิเป็นนิสากรอนุมาตนะแล้วก็ไป browse target browse task ที่เขาทำแบบทดสอบกันซึ่ง2คนนี้ก็เป็นคนดูแลรับผิดชอบอยู่แล้วครับแล้วก็กดโอเคนั่นแหละแล้วก็ลบอันเก่าทิ้งนะครับดีไปเลยครับก็จะเห็นว่านี่ครับใส่ไปแล้ว1วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ที่2ของเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายของเราก็คือส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดประสบการณ์กับปีใหม่เพิ่มไปเลยตรงนี้ครับเพิ่ม target ใส่เข้าไปชื่อยาวไปไหมเนี่ยลบให้หน่อยเลยนะเอาเพิ่มถ่ายทอดภูมิปัญญาไปยาน้อยเลยเนาะทิปไปละดูเรื่องละใส่อันนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับหรือมาใส่ทีหลังก็ได้นะครับแล้วแต่มันที่ดีได้เนาะเราไปลิงก์กับทัสไหนดีกิจกรรมไหนดีถ่ายทอดภูมิปัญญานี่รู้สึกเขาจะวัดจากปาตะเทียนไหมป่ะมันเป็นลิสต์หรือมันเป็นทัสเป็นทัสหรือเป็นลิสต์คือทั้งงานเดี๋ยวนะลิสต์ไหนนะไม่แน่ใจ
จะรอดไหมไม่ใช่สิทัสเนี่ยถูกแล้วประชุมคือน่าจะสรุปตอนประชุมนะหรือยังไงครับงงนี่นะครับก็มันอยู่ตรงนี้ใส่เข้าไปได้แล้วเราก็กดเซฟนะครับเราเข้าไปเช็คได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันมี2 อันเนาะแต่เราก็ลบไม่ใช่ถ่ายรูปร่วมกันนะเราเลือกผิดนะครับมาดูอันที่3นะครับวัตถุประสงค์ที่3เราก็ขอเข้าไปดูก่อนเช็คก่อนนะครับก็ครบเนาะสัมภาษณ์ที่กำลังหาอยู่ว่านี้เราก็ใส่ข้อ10 11แต่หาไม่เจอหรือว่าตาถั่วเองหรือเปล่าเราจะวัดผลจากกิจกรรมไหนวัดจากกิจกรรมสารปาฐะเพียรใช่ไหมคือเราจะวัดว่าเขาสารได้หรือเปล่าใช่ไหมครับซึ่งในเนี้ยก็นะมันทำให้เราได้รู้ว่าให้เราต้องมีแบบสังเกตด้วยนะเราก็มาใส่แบบสังเกตเข้าไปในลิสต์เลยนะครับว่าต้องมีแบบสังเกตกับแบบประเมินในกิจกรรมสารปาฐะเพียรนะครับซึ่ง2 ตัวเนี้ยก็จะเป็นเครื่องมือทำให้เรารู้ว่าเราไปบรรลุวัตถุประสงค์ข้อที่2แล้วพอเสร็จแล้วก็มาทำข้อที่3ไปที่ Go ไปที่วิธีทายังเก๋าเพิ่มวัตถุประสงค์ที่3เข้าไปตรงนี้มอบหมายให้ทุกคนนะครับเพราะว่าแต่ละจุดเขาก็ต้องทำเรื่องนี้นะครับด้วยกันวัดเพิ่ม target เข้าไปวัตถุประสงค์ที่3ครับโอเคสัมภาษณ์ทุกคนก็ต้องช่วยกันสัมภาษณ์ใช่ไหมเพราะว่าแต่ละคนก็อยู่รับผิดชอบจุดใครจุดของตัวเองโอเคไปเลยครับ add task แล้วก็ไป add กิจกรรมสุดท้ายที่ถามสะท้อนความคิดเห็นให้เขาบอกความรู้สึกอยู่ตรงไหนนะวัยรุ่นวัยรองอันนี้นั่นแหละครับโอเคไปเลยครับนี่ครับเราก็มีครบทั้ง3วัตถุประสงค์แล้วก็3ตัวชี้วัดนะครับที่เราจะมาเช็คว่าเราทำงานบรรลุเป้าหรือเปล่านะครับยังมีส่วนของงบประมาณรายจ่ายที่เราสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับเหมือนเมื่อกี้ที่เราใส่ progress นะครับเราก็มันจะมี money อยู่นะครับเราก็ใส่ money เข้าไปนะครับเราก็ตั้งชื่อตั้งว่างบก็ได้หรือตั้งว่า money ก็ได้ง่ายๆนะครับเซตเป็นบาทได้ด้วยนะครับก็เพิ่มคอลัมน์เข้ามาปึ๊บเราจะเห็นนะครับว่ามันก็จะเพิ่มนี่ครับคอลัมน์ money เข้ามาแล้วนี่มันเป็นเซตความก้าวหน้าเซตเพื่อเช็คความก้าวหน้าของทั้ง workspace เลย
เช็คความก้าวหน้าได้แล้วก็ใส่งบประมาณนะครับขอตั้งงานนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราใส่คอมพิวต์นะครับได้ใส่โค้ดปิดงานครับปิดจ็อบแล้วก็สามารถเปิดดูตรงนี้เพื่อดูซับทาสได้ครับย่อยๆที่เรากำหนดไว้มีอะไรบ้างนี่นะครับคอลัมน์งบประมาณที่เราใส่เอาไว้นะครับก็มากำหนดได้